ครับเมื่อเราติดตั้งทุกอย่างเข้าที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียบเทสปั๊มกันให้เพื่อนๆชมเลยว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่แล้วแรงดันเขาจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็ติดตั้งปั๊มเข้าไปที่เจ้าตัวถังน้ำมันแล้วก็เดินสายของระบบวัดแรงดันไม่ต้องทำอะไรมากครับเปิดซื้อกุญแจพี่แสดงออนแล้วครับแล้วเปิดซื้อกุญแจพี่แสดงออนแล้วก็เราอ่านค่าแรงดันความติ๊กกันเลยนะครับทีนะครับจะสังเกตว่าแรงดันปื๊ดมากเลยครับไปเกือบ300นะครับเพื่อนครับเมื่อแรงดันมาประมาณนี้แล้วก็ผมมั่นใจว่ามันจะต้องสตาร์ทติดแน่นอนครับจะสตาร์ทให้เพื่อนชมสดๆเลยนะครับจะมีการแกว่งของแรงดันนิดนึงก็ไม่ใช่ปัญหาครับครับเดี๋ยวเรามาอ่านค่าแรงดันกันเลยครับสำหรับแรงดันที่ดีก็น่าจะอยู่ประมาณ300ก็มีขยับขึ้นลงได้บ้างเล็กน้อยนะครับถ้าจะให้อ่านเป็นบาร์นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ3 บาร์นะครับเพื่อนตัวมอเตอร์ตัวนี้ทำแรงนั้นได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเพื่อนชมใหม่อีกทีนึงก็สรุปให้เพื่อนฟังสั้นๆคร่าวๆเลยนะครับแรงดันที่ดีนี่ควรจะอยู่ประมาณ3 บาร์ในระหว่างที่เราเดินเครื่องในรอบเดินเบาเนี่ยแรงดันไม่ควรจะตกลงมากจนเกินไปหรือไม่ควรจะเพิ่มขึ้นมากจนเกินไปครับให้มันรักษาระดับแรงดันอยู่คงที่เนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับเนี่ยผมต่อผ่านเกียร์วัดแรงดันเนี่ยมันอาจจะผ่านชิ้นส่วนหลายชิ้นแต่ถ้าเราต่อตามระบบมันจริงเนี่ยแรงดันมันน่าจะมากกว่านี้นะครับเพื่อนเพราะว่าภาระแรงดันเนี่ยมันจะถูกใช้ในตัววัดแรงดันด้วยก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้รถHonda Sumer Xอยู่แล้วเจอปัญหาสตาร์ทไม่ติดก็อยากให้ชมคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับก็หวังว่าคลิปนี้มันจะพอเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนๆอีกแนวทางนึงขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมขอบคุณครับ